นี่ไงน้องเบิร์ด Sitting right here, left in this room all through the night, trying to write every second of my life in this mic. It's been a fight just to get him to listen and pay attention. Punching till my knuckles are bleeding, ain't made a dent, not to mention ain't got a dollar to my name. Just living gig to gig, straight caught up in the fame. Sleeping in my car, hoping to sell a disc, cause you're wanting it so bad, you're tasting it on your lips. Get a pen and paint a picture, or the pen and pull the ladder, whether it's pitter patter, people broken jabs, or well it doesn't matter, cause this hurt won't. สวัสดีครับนานักตกปลาทุกท่านครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฟอร์มเซมพิชชิ่งวันนี้เรามาปลาซิงกันที่บ่อออสและเพื่อนนะก็ไม่ได้ตกปลาซิงนานแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันว่าปลาซิงแรกของปีนี้เราจะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนไปลุยกันเลยดีกว่าครับนี่ฝาโล่งๆหน่อยระวังก็ดีนะครับจะเริ่มหลังจากเที่ยงไปแล้วนะครับผมใครได้จะถ่ายรูปแจ้งผมนะครับเดี๋ยวให้เอกมาให้เอกรูปเลยวันนี้โอเคครับผมพร้อมกันยังครับ8 โมงแล้วครับพี่บ่าวกี่พร้อมแล้วนะครับโอเคพร้อมแล้วเริ่มเลยครับโหฝั่งนู้นที่หายเลยวะฝั่งนู้นเดือดจัดฝั่งนู้นต้องล้วงแล้วล้วงจริงนะแรกกัดฝั่งนู้นนะครับแต้มผ่านเฮ้ยโอ้โหเหี้ยลงไปแม่งแท็บเลยโอ้โหพันอีก
ที่ผมเดินมามีเปล่า นี่ไงน้องเบิร์ต ไหนมีตัวนี้ว่าเดินมาเสียบเขาไม่ตายจ้ะ แต่สามครับอ้าวยังอยู่หลังนะครับหลังนะครับอุ้ยนะขายบอกเงียบจัดฝั่งนู้นยิงนะหนุ่มโอ้โหหลุดเลยอันที่สี่เราหลุดแล้วนะครับแต้มสี่มาครับหลังครับหลังครับ หมดตัววะ
เก็บไปด้วยเดี๋ยวไปเอาฮะหมดแล้วเดี๋ยวไปเอาสี่ ไม่ได้ไม่ได้ หลุดไปตัวเฮ้ย การ เก็บปลากันดีกว่าครับ ตัวใหญ่แล้วอ่ะ หัวแปลกๆกูไม่ทำงานเลย เฮ้ยเหยื่อหายไปไหนวะ สะบัดเหยื่อหายไปไหนตัวนึงแล้วเดี๋ยวใครไปเหยียบเข้าอีก 4 ตัวนะครับทั้งเช้า นี่อ่ะ ต้องหาปลากินกันแล้วเนี่ย ปลายางแถวนี้ไหมครับ สายไปไหนครับอ้าวได้
อืมโอ้โหลอยเดินหนีปลาแล้วหนุ่มนี่โทรศัพท์ ไม่กล้าปลุก อุ้ยใช้อะไรอ่ะ ดีคอนแทค ปลั๊กเหรอ อันที่ 5 เราจากดีคอนแทคครับ โกง สวนหัวไปเลย อย่าดิ้น อย่าดิ้น แม่ของจริงของ น่าเสียดายครับนะวันนี้พอดีติดสายด่วนนะครับ ติดธุระด่วน ต้องรีบไปทำธุระด่วนครับ ก็ตอนนี้เพิ่งจะเวลาบ่ายโมงกว่านะมีเวลาตกไปแค่3 ชั่วโมง น่าจะประมาณ3 ชั่วโมงกว่า ก็สกอร์รวมวันนี้ทั้งหมดก็5 แต้มนะครับ ได้จากน้ำเช้า4 แต้มแล้วก็มาเก็บด้วยดีคอนแทคได้เพิ่มอีกแต้มก็ยังไงขอบคุณนะทุกคนที่รับชมครับ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชม ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับทริปหน้าจะไปลุยปลาซิงหรือจะไปเก็บตกที่ไหนกันต่อ อย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ I've been sitting right here, locked in this room all through the night, trying to write every second of my life in this mic. It's been a fight just to get him to listen and pay attention. Punching till my knuckles are bleeding, they made a dent, not to mention. Ain't got a dollar to my name, just living gig to gig straight, caught up in the flame. Sleeping in my car, hoping to sell a disc, cause you're wanting it so bad.